บางใจตอนที่2ทับกลับถึงคฤหาสน์เห็นลูกแก้ววิ่งออกมารับอย่างร่าเริงเขาดีใจรีบลงจากรถไปหาถามว่ามารับพ่อเหรอคะน่ารักจังเปล่าค่ะลูกแก้วมารอรับอาทัยต่างหากอาทัยล่ะคะลูกแก้วหมางเมินมองไปที่รถอาทัยไม่ได้กลับมากับพ่อหรอกค่ะอาทัยเขาเลยไปหาเพื่อนกว่าจะกลับก็คงดึกลูกแก้วไม่ต้องรอหรอกค่ะทับตอบน้ำเสียงปกติทั้งที่เสียใจลูกแก้วผิดหวังหันหลังวิ่งกลับไปทันทีทับถอนใจแล้วรีบตามไปพอเข้าไปในห้องรับแขกก็เห็นลูกแก้ววิ่งไปหามนทิรากระซิบอะไรอย่างสนิทสนมและจะพากันขึ้นชั้นบนมนทิรายิ้มให้ทับเขาถามว่ามาดูลูกแก้วเหรอเธอตอบยิ้มแย้มว่าค่ะกลัวแกจะเหงาทับปรารภว่าคุณมนรู้สึกบ้างไหมว่าลูกแก้วดื้อเอาแต่ใจตนเองขึ้นทุกวันตอนที่วันอยู่ไม่เห็นแกเป็นแบบนี้มนทิราบอกว่าเป็นธรรมดาของเด็กที่ขาดแม่เพราะเป็นวัยที่ต้องการแม่มากกว่าพ่อผมก็ไม่รู้จะทำยังไงที่จะให้แกรู้สึกอบอุ่นเหมือนตอนที่อยู่กับวันทับหนักใจไม่ยากค่ะความจริงวันก็เสียไปเกือบปีแล้วคุณน่าจะหาใครสักคนเขาจะได้มาช่วยคุณดูแลลูกแก้วด้วยมนทิราแนะเข้าข้างตนเองแต่แล้วก็ต้องผิดหวังเมื่อทับพูดอย่างไม่สนใจว่าผมไม่เคยคิดว่าจะมีใครมาแทนที่แทนวันได้หรอกครับตอบแล้วเห็นมนทิราอึ้งจึงขอตัวไปอาบน้ำแล้วเดินขึ้นชั้นบนไปเลยมนทิรามองตามอย่างผิดหวังเมื่อเอาชนะใจทางทัพไม่ได้มนทิราจึงยิ่งมุ่งเอาชนะใจลูกแก้วแทนพยายามดูแลเอาอกเอาใจจนลูกแก้วรักและสนิทสนมจนอยากให้มาอยู่ด้วยน้ำมนต์ก็อยากอยู่เป็นเพื่อนลูกแก้วแต่ต้องให้คุณพ่ออนุญาตก่อนลูกแก้วบอกให้ไปขออนุญาตคุณพ่อน้ำมนต์ไม่กล้าขอคุณพ่อหรอกค่ะเดี๋ยวคุณพ่อดุเอาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลูกแก้วจะขออนุญาตคุณพ่อให้น้ำมนต์เองรับรองว่าคุณพ่อต้องอนุญาตแน่ๆมนทิรารีบตอบรับแต่ขอให้เรื่องนี้เป็นความลับระหว่างเรา2 คนมิอย่างนั้นคุณพ่อจะดุน้ำมนต์หาว่าน้ำมนต์ตามใจลูกแก้วลูกแก้วสัญญาว่าจะไม่บอกใครมนทิรารีบยื่นนิ้วก้อยออกไปลูกแก้วยื่นนิ้วก้อยมาเกี่ยวแล้วหัวเราะกันอย่างร่าเริงมนทิราดึงลูกแก้วเข้าไปกอดและหอมหน้าผากอย่างแสนรักลูกแก้วยิ้มอย่างมีความสุขเฟื่องระดากลับมาเล่าวีรกรรมของตนที่แกล้งไทยให้สร้อยสนฟังอย่างสะใจสร้อยสนบ่นน้องว่าไปแกล้งเขาทำไมอย่างเงี้ยหมวดเขาจะกล้ามางานอีกไหมเนี่ยไม่มาสิดีไม่ต้องมาทั้งพี่ทั้งน้องนั่นแหละเกลียดขี้หน้าจะตายผิดคาดเพราะคืนต่อมาทั้งทัพและไทยมางานศพตามปกติสำไทยยังตั้งใจจะคุยกับเฟื่องระดาให้รู้เรื่องด้วยแต่ทัพเกรงจะยิ่งทะเลาะไปกันใหญ่บอกว่าเพราะเธอโกรธและเกลียดตนเลยไปลงที่เขาแทนเดี๋ยวตนจะคุยกับเธอเองทัพรู้ว่าเฟื่องระดาต้องอยู่ในครัวของวัดจึงเดินไปหาเฟื่องระดาชะงักและจะเดินหนีทัพจับมือไว้บอกว่าตนมีเรื่องจะคุยด้วยเฟื่องระดาบิดมือแต่ไม่หลุดเลยบอกเสียงกระด้างว่าจะพูดอะไรก็พูดมาทับขอร้องว่าถ้าเธอไม่พอใจอะไรก็ขอให้มาลงที่ตนคนเดียวเฟื่องระดาประชดว่าฟังดูดีเป็นสุภาพบุรุษทั้งที่เป็นฆาตกรทับบอกว่าเธอจะมองตนยังไงตนห้ามไม่ได้แต่ขอยืนยันว่ามันเป็นอุบัติเหตุและตนมาขอร้องเรื่องนายไทยแค่นั้นได้ฉันจะทำตามที่คุณขออย่าเพิ่งถอดใจไปซะก่อนล่ะเฟื่องระดาพูดดีแต่น้ำเสียงเข้มและผลักไปทับมองตามอย่างหนักใจว่าเรื่องไม่จบง่ายๆแน่เมื่อกลับไปในศาลาไทยถามว่าเป็นยังไงสำเร็จไหมทับสายหน้าอย่างหนักใจไทยบอกว่ากับเด็กคนนี้แข่งมาก็ต้องแข่งไปเรายอมก็ยิ่งมองว่าเราผิดฉันก็ผิดจริงๆจะไปโทษเด็กคนนั้นก็ไม่ถูกฉันเข้าใจความรู้สึกเขานะพ่อเขาตายทั้งคนคงต้องให้เวลาอีกหน่อยแต่ตลอดเวลาทั้งทัพและไทยต่างเห็นเฟื่องระดามองตนทั้งสองอย่างศัตรูแต่ทัพก็มองตอบด้วยสายตาจริงใจและเข้าใจจนเฟื่องระดาต้องหลบตาไปเองคืนนี้ทัพให้ค่าใช้จ่ายงานศพกับสร้อยทองอีกสร้อยสนติงว่าคราวที่แล้วก็ให้มาเยอะแล้วถามแม่ว่ายังมีอยู่ไม่ใช่เหรอสร้อยทองเสียงกระด้างถามว่าใครบอกหมดไปตั้งนานแล้วรีบขอบอกขอบใจทัพชมว่ารอบคอบจริงๆทัพถามว่ากลับกันยังไงสร้อยทองรีบบอกว่ารถเสียเพราะมันเก่าเต็มที่วันนี้เลยมาแท็กซี่กันทัพจึงขอไปส่งเพราะเป็นทางผ่านอยู่แล้วสร้อยทองรีบขอบคุณบอกให้สร้อยสนไปตามเฟื่องระดามาทัพจึงเชิญสร้อยทองไปที่รถก่อน
สร้อยสนตามไปเจอเฟื่องระดานั่งร้องไห้คิดถึงพ่ออยู่ข้างโลงศพสร้อยสนปลอบใจน้องบอกให้กลับบ้านเพราะดึกแล้วแต่พอเฟื่องระดารู้ว่าทัพจะไปส่งก็บอกว่าตนอยากกลับแท็กซี่มากกว่าสร้อยสนหวาดล้อมว่าเขาอุตส่าห์มีน้ำใจจะปฏิเสธก็น่าเกลียดเฟื่องระดาถอนใจเซ็งๆจำต้องเดินตามไประหว่างนั้นมีกบกระโดดผ่านหน้าสร้อยสนเธอตกใจเฟื่องระดาบอกว่าไม่เห็นน่ากลัวเลยสร้อยสนว่าไม่น่ากลัวแต่มันขยักขยงยิ่งท่าหลายๆตัวเหมือนทางห้องครัวของวัดยิ่งขนลุกถ้ามันกระโดดใส่ถึงเป็นผู้ชายก็ต้องขยักขยงเฟื่องระดานึกอะไรขึ้นมาได้ทำเป็นปวดท้องขอไปเข้าห้องน้ำก่อนไปเจอเด็กวัดเล่นกันอยู่ก็เรียกมาถามว่าอยากได้ตังค์กินขนมไหมเด็กบอกว่าอยากได้งั้นทำอะไรให้พี่หน่อยแต่ต้องเร็วๆด้วยนะแล้วกระซิบบอกอะไรบางอย่างเด็กวัดฟังแล้วดีดนิ้วเปาะบอกว่าเรื่องหมูเดี๋ยวพวกตนจัดการให้ไม่ถึง10 นาทีแล้วพากันวิ่งไปเฟื่องระดามองตามเด็กยิ้มกระยิมเฟื่องระดาหายไปนานจนสร้อยทองบ่นแต่ทัพเข้าใจบอกว่าคนปวดท้องห้ามกันไม่ได้ครูหนึ่งเฟื่องระดาจึงกลับมาขอโทษที่ทำให้ทุกคนรอนานบอกให้กลับกันเถอะทัพมองกระจกหลังส่องเห็นเฟื่องระดาที่นั่งชิดประตูด้านหลังเงียบๆหงอยๆก็เป็นห่วงถามว่าจะไปหาหมอก่อนไหมเธอบอกว่าไม่เป็นไรค่อยยังชั่วแล้วแต่แอบยิ้มเจ้าเล่ห์ทัพพยายามชวนคุยให้บรรยากาศดีบอกว่าข้างหน้ามีร้านข้าวต้มอร่อยมากจะแวะทานกันก่อนไหมสร้อยทองกระดีกระดาทันทีแต่เฟื่องระดาบอกว่าตนอยากกลับบ้านทุกคนเลยเงียบทันใดนั้นมีเสียงกบร้องขึ้นทุกคนชะงักเฟื่องระดารีบบอกว่าเสียงไลน์โทรศัพท์ของตนแล้วทำเป็นบ่นว่าไลน์กลุ่มห้องที่โรงเรียนไม่รู้จะคุยอะไรกันนักหนาทุกคนไม่ติดใจนั่งฟังเสียงกบร้องเป็นระยะกันเงียบเมื่อส่งทั้ง3ที่บ้านแล้วทับออกรถกลับเหลือบมองกระจกหลังเห็นสร้อยทองกับสร้อยสนเดินเข้าบ้านไปแล้วแต่เฟื่องระดายังยืนมองตามรถอยู่ไทยพึมพำว่าไม่รู้เป็นไงสัญชาตญาณบอกว่าอย่าไว้ใจเด็กคนนี้เพราะวันนี้เฟื่องระดาดูสงบเสงี่ยมผิดปกติทับติงว่าคงปวดท้องบอกไทยว่าเลิกจับผิดตามสัญชาตญาณได้แล้วถามว่าหิวไหมไทยอยากกินข้าวต้มขึ้นมาทับเลยจะแวะร้านข้าวต้มกันรถกำลังจะเลี้ยวไปเสียงกบก็ร้องระงมขึ้นมา2 หนุ่มหันมองกันควับไทยสงสัยว่าเฟื่องระดาลืมโทรศัพท์ไว้แต่พอไทยหันมองเบาะหลังก็ร้องลั่นเฮ้ยทับหันมองก็ร้องอีกคนเมื่อเห็นฝูงกบกระโดดย้องแย้งบางตัวกระโดดใส่ไทยจังๆไทยร้องอย่างขยักขยงปัดป้องอย่างแรงอีกตัวกระโดดมาที่พวงมาลัยรถทับลืมตัวหักพวงมาลัยจนรถฉลับเกือบชนมอเตอร์ไซค์2 หนุ่มปัดกบกันวุ่นวายเฮ้ยอะไรกันเนี่ยกองทัพกบมาจากไหนขึ้นมาอยู่บนรถได้ยังไงทัพตั้งสติได้รีบจอดรถหลบข้างทาง2 พี่น้องลงจากรถเปิดประตูทุกบานไล่กบกันวุ่นวายเวลาเดียวกันเฟื่องระดากำลังโทรศัพท์เล่าวีรกรรมของตนให้การดาฟังอย่างสะใจแต่แล้วต้องชะงักเมื่อมีเสียงเคาะประตูเรียกพอเปิดประตูก็เห็นสร้อยทองยืนหน้าเอาเรื่องอยู่ไม่พูดพร่ำทำเพลงจับมือเฟื่องระดาพาไปที่ห้องรับแขกทันทีมันนี่เลยมาขอโทษคุณทัพเดี๋ยวนี้เฟื่องระดาทำไขสือถามว่าขอโทษเรื่องอะไรตนไม่ได้ทำอะไรผิดยังจะดื้ออีกเราเอากบไปปล่อยในรถคุณทัพเขาไม่ใช่หรอคนอะไรไม่รักษาคำพูดไหนบอกว่ามีอะไรให้ไปลงกับคุณไงแค่ฉันเอากบไปปล่อยในรถถึงกับต้องวิ่งมาฟ้องน้าสร้อยเลยเหรอเชื่อเขาเลยเฟื่องระดาเปลี่ยนเป็นขึงขังทันทีพี่ทัพไม่ได้อยากจะมาฟ้องใครแต่คนที่ให้มาคือผมเธออาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กแต่รู้ไหมว่าเมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุเพราะความที่เรา2 คนตกใจไม่คิดว่าจะมีใครทำพิเรนแบบนี้เฟื่องระดาเถียงฉอดว่าตนกลายเป็นเด็กกำพร้าก็เพราะอุบัติเหตุไม่เห็นมีใครหน้าไหนเดือดร้อนเลยไทยโมโหบอกว่าพูดแบบนี้พรานกันชัดเรื่องทำท่าจะบานปลายจนทัพบอกไทยให้ใจเย็นๆเฟื่องระดาสะบัดจะไปถูกสร้อยทองจับไว้บอกให้ขอโทษคุณทัพก่อนเฟื่องระดาโต้ว่าทำไมต้องขอโทษตนทำตามที่เขาบอกเท่านั้นสร้อยทองยืนกรานให้ขอโทษเฟื่องระดาจ้องหน้าปฏิเสธไม่ค่ะน้าสร้อยทำไมน้าสร้อยต้องไปเข้าข้างเขาด้วยเขาเป็นคนทำให้พ่อระดาตายและพ่อระดาก็คือสามีของน้าสร้อยน้าสร้อยไม่เจ็บแค้นแทนพ่อเลยเหรอคะแค่เขาให้เงินน้าสร้อยแล้วก็บอกว่าผมขอโทษน้าสร้อยก็ยกโทษให้เขาแล้วเหรอคะ
เฟื่องระดาเธอพูดแบบเนี้ยเหมือนดูถูกน้านะจะขอโทษหรือไม่ขอโทษเฟื่องระดามองหน้าน้าสร้อยอย่างอัดอั้นตันใจผุนผันวิ่งออกไปสร้อยสนจะตามแต่สร้อยทองบอกว่าไม่ต้องตามทับติงว่าแต่มันค่ำแล้วสร้อยทองบอกว่าเขาไม่ไปไหนไกลหรอกคงไปนั่งร้องไห้ที่สวนสาธารณะหมู่บ้านแล้วขอโทษทับกับไทยโทษว่าคุณเฟื่องตามใจระดาจนเสียเด็กหมดแล้วทับสีหน้ากังวลไทยก็ทั้งกังวลและเอือมระคนกันทับตามไปเจอเฟื่องระดานั่งก้มหน้าร้องไห้อยู่ที่สวนสาธารณะจริงๆเขาเดินไปยืนข้างหน้าเงียบๆพอเธอเงยหน้าเห็นเขาก็จะลุกหนีทับรีบพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าฟังตนหน่อยได้ไหมตั้งแต่มีเรื่องเรายังไม่เคยคุยกันจริงจังเลยให้โอกาสตนได้พูดทับพูดไม่ทันจบเฟื่องระดาก็ขัดเสียงแข็งว่าจะพูดว่าขอโทษไม่ได้ตั้งใจมันเป็นอุบัติเหตุใช่ไหมพูดเสียงเครือน้ำตาคลออย่างอัดอั้นว่าถึงคุณจะพูดอีกกี่สิบกี่ร้อยครั้งพ่อฉันก็ไม่มีวันฟื้นไม่มีวันได้ยินไหมฉันไม่มีพ่ออีกแล้วไม่มีเฟื่องระดาหยุดเพราะแรงสะอื้นและจะเดินหนีแต่หน้ามืดจะล้มทับประคองไว้ทันร้องเรียกหลายครั้งแต่เธอเป็นลมหมดสติไปแล้วทั้งที่น้ำตายังเปื้อนแก้มทับค่อยๆซับน้ำตาให้อย่างอ่อนโยนไทยยังนั่งรอทับที่ห้องรับแขกบ้านสร้อยทองสร้อยสนจึงได้ชงกาแฟให้สร้อยทองตามไปถามถึงห้องครัวว่าชอบหมวดไทยใช่ไหมเห็นคุยกันอย่างสนิทสนมถ้าชอบจริงก็จะช่วยสนับสนุนสร้อยสนตกใจกลัวไทยจะได้ยินบอกแม่ว่าตนไม่ได้ชอบหมวดเห็นเขานั่งรอคุณทับเลยมาชงกาแฟให้บอกแม่เลิกพูดเรื่องไร้สาระสักทีเถอะแล้วหยิบถาดกาแฟเดินออกไปเซ็งๆ ปัดโถเอ้ยนึกว่าจะฉลาดหัดจับผู้ชายรวยๆกับเขาบ้างที่แท้ก็ยังโง่เหมือนเดิมสร้อยทองเบ้หน้ามองลูกสาวบ่นงึมงำไม่นานทัพก็อุ้มเฟื่องระดากลับมาสร้อยทองโวยวายว่าเกิดอะไรขึ้นคุณทัพไปเจอที่ไหนทัพเล่าให้ฟังว่าคาดว่าน่าจะเป็นลมเพราะเหนื่อยและเครียดกับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นเธอยังเด็กเรื่องคุณเฟื่องคงทำให้เธอสะเทือนใจมากบอกว่าน่าจะพาไปโรงพยาบาลให้หมอตรวจสักหน่อยสร้อยทองว่าไม่ต้องหรอกเหนื่อยกันทุกคนแล้วเดี๋ยวฟื้นแล้วให้ยายสนหาอะไรให้ทานก็คงดีขึ้นแต่สร้อยสนเห็นด้วยกับทัพที่จะพาไปหาหมอถ้าแม่เหนื่อยก็พักตนจะพาระดาไปหาหมอเองทัพจึงอาสาจะไปส่งแล้วควรไปเลยเพราะเดี๋ยวรู้สึกตัวขึ้นมาก็จะดื้อไม่ยอมไปอีกสร้อยสนเห็นด้วยทัพอุ้มเฟื่องระดาออกไปทันทีไทยมองท่าทางห่วงใยเฟื่องระดาของพี่ชายอย่างแปลกใจหันมาพยักหน้าชวนสร้อยสนไปกันทุกคนออกไปอย่างเร็วสร้อยทองมองทุกคนพึมพำงงๆอ้าวทิ้งฉันไว้คนเดียวเฉยเลยหมอตรวจอาการของเฟื่องระดาแล้วบอกทัพว่าไม่ต้องห่วงหมอตรวจละเอียดแล้วแค่อ่อนเพลียเพราะขาดสารอาหารกับพักผ่อนน้อยได้พักเต็มที่เดี๋ยวก็ดีขึ้นพยาบาลเข้ามาที่ห้องพักผู้ป่วยถามว่าจะจ้างพยาบาลพิเศษหรือญาติจะเฝ้าเองซอยสนบอกว่าตนจะเฝ้าเองเดี๋ยวตนกลับไปเอาเสื้อผ้าและจะรีบมาทัพจึงให้ทายขับรถพาซอยสนไปตนจะเฝ้าเฟื่องระดาให้ก่อนก็แล้วกันทายเดินไปกับสร้อยสนเธอเกือบถูกเจ้าหน้าที่เข็นเปรมาชนดีแต่ไทยดึงตัวหลบทันแต่สร้อยสนก็ทะลาเข้าไปในอ้อมกอดไทยเต็มๆสร้อยสนเขินจนหน้าแดงกับรสสัมผัสนั้นฝ่ายทัพเมื่ออยู่ตามลำพังกับเฟื่องระดาเขามองหน้าเธอที่ยังสะอื้นทั้งที่หลับอยู่เกลี่ยปลอยผมที่หน้าเอ่ยอ่อนโยนขอโทษนะเฟื่องระดาฉันรู้สึกผิดจริงๆนะที่ทำให้เธอต้องเป็นแบบนี้ทับยืนอยู่ครู่หนึ่งจึงไปนั่งได้ยินเสียงเธอละเมอมือไขว่คว้าเรียกหาพ่อทับเดินไปค่อยๆยื่นมือให้เฟื่องระดาจับแล้วเอาลงวางไว้ข้างตัวเธอจนเฟื่องระดาค่อยๆสงบลงเขานั่งลงข้างเตียงยังคงปล่อยให้มือกุมอยู่อย่างนั้นซอยสนเฝ้าจนถึงเช้าเฟื่องระดาจึงรู้สึกตัวถามว่าตนมาอยู่โรงพยาบาลได้อย่างไรและใครพามาซอยสนเล่าให้ฟังและบอกว่าคุณทัพเป็นคนอุ้มระดากลับบ้านและพามาส่งโรงพยาบาลบอกว่าเขาเป็นห่วงระดามากนะเฟื่องระดาเม้มปากถามว่าคนใจร้ายอย่างเขาห่วงใครเป็นด้วยหรือระดาฟังพี่นะพี่เข้าใจว่าระดาโกรธที่คุณทัพทำให้คุณลุงต้องตายถึงคุณลุงไม่ใช่พ่อพี่แต่พี่ก็รักคุณลุงมากพี่เองก็เสียใจแต่พี่ก็รู้ว่าคุณทัพเขาไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆแล้วคุณทัพเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อชดเชยให้ระดาพี่อยากให้ระดาเข้าใจและให้โอกาสเขาบ้างเฟื่องระดาฟังอย่างตั้งใจสงบลงซอยสนรีบพูดต่อระดาโกรธแค้นไปก็ยิ่งเป็นผลเสียกับตัวระดาเองถ้าคุณลุงรับรู้ได้ท่านก็คงไม่อยากเห็นระดาเป็นแบบนี้เชื่อพี่นะ
เฟื่องระดาจำใจพยักหน้าสร้อยสนยิ้มสบายใจก็พอดีเสียงสร้อยทองแววเข้ามาอย่างร่าเริงพร้อมดอกไม้ช็อกโกแลตช่อใหญ่เข้ามามอบให้เฟื่องระดาที่เตียงเฟื่องระดาดีใจบอกว่าของโปรดของตนเลยน้าสร้อยให้ตนเหรอสร้อยทองตอบหน้าชื่นว่าใช่ระดาจะได้สดชื่นหายไวๆไงเฟื่องระดาขอโทษที่เมื่อวานตนดื้อกับน้าสร้อยมากสร้อยทองโอบกอดบอกว่าตนไม่โกรธและเข้าใจความรู้สึกของระดาดีแต่ตนเป็นผู้ใหญ่จะให้ทำเฉยได้ยังไงก็ต้องให้ระดาขอโทษคุณทัพตามมารยาทสร้อยทองหวานจนเลี่ยนแล้วขอเชลฟี่เก็บไว้เป็นที่ระลึกและถ่ายรูปเดี่ยวของเฟื่องระดาอีกหลายรูปที่ตั้งใจถ่ายเป็นพิเศษคือรูปเดี่ยวเฟื่องระดาที่ชูดอกไม้ช็อกโกแลตอย่างน่ารักมีความสุขสร้อยสนมองลีลาของแม่อย่างสงสัยพอสร้อยทองออกมาก็ถามว่าแม่ไม่ได้ซื้อดอกไม้ช็อกโกแลตนั้นใช่ไหมสร้อยทองรับว่าใช่สร้อยสนถามว่าเป็นของคุณทัพใช่ไหมสร้อยทองรับว่าใช่คุณทัพเอาช่อดอกไม้ช็อกโกแลตฝากมาให้เฟื่องระดาแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นของเขาเกรงเธอจะไม่รับสร้อยทองบอกว่าช็อกโกแลตเนี่ยของโปรดของระดาเลยทัพบอกว่าลูกสาวตนชอบก็เดาว่าเฟื่องระดายังเป็นเด็กก็น่าจะชอบเหมือนกันสร้อยทองถามถึงเรื่องค่าใช้จ่ายที่โรงพยาบาลทัพบอกว่าไม่ต้องห่วงตนจะจัดการเองสร้อยทองขอบคุณเสียงสายมองทัพที่ขับรถออกไปปลื้มสุดๆสร้อยสนรู้ความจริงแล้วอดติงไม่ได้ว่าเขาอุตส่าห์ฝากช็อกโกแลตมาเยี่ยมแล้วแม่ยังพูดเรื่องค่าใช้จ่ายที่โรงพยาบาลอีกเราจ่ายบ้างก็ได้เพราะเขาให้เงินมาแล้วตั้ง2 ครั้งแล้วสร้อยทองฟังแล้วพูดอย่างขัดใจว่าชักสงสัยขึ้นทุกวันว่าสร้อยสนเป็นลูกจริงๆหรือเปล่าไม่เคยมีความคิดเหมือนกันเลยและสร้อยทองก็ส่งรูปที่ถ่ายกับเฟื่องระดาและรูปเดี่ยวที่เฟื่องระดาชูช่อดอกไม้ช็อกโกแลตท่าทางร่าเริงน่ารักให้ทัพทางไลน์พร้อมข้อความว่าเยลดาชอบมากค่ะทับเลื่อนดูรูปไปมาโดยเฉพาะรูปที่เธอยิ้มแย้มกับช่อดอกไม้ช็อกโกแลตพึมพำอิ่มใจฉันดีใจนะที่เห็นเธอยิ้มได้เฟื่องระดาทับดูแลเฟื่องระดาด้วยความสงสารเป็นห่วงและรู้สึกผิดแต่เฟื่องระดาก็ยังแผลงฤทธิ์จนเขาพึมพำอ่อนใจดื้อเหมือนลูกแก้วไม่มีผิดเลยฝ่ายมนทิราพยายามเข้าทางลูกแก้วเพื่อเอาชนะใจทัพวันนี้มาหาลูกแก้วพอรู้ว่าลูกแก้วกลับรถโรงเรียนก็สงสัยว่าทัพไปไหนเรียบเคียงถามจากดวงใจก็ไม่ได้เรื่องจึงได้แต่เก็บความสงสัยไว้ฝ่ายไทยที่คบหากันอยู่กับสิริโสภาสาวสังคมเปรี้ยวที่คบกับไทยเพราะคิดว่าความหล่อและหน้าที่การงานของเขาพอจะอวดเพื่อนฝูงได้วันนี้ไปหาไทยถึงโรงพักเพราะเขาหายไปหลายวันเพื่อให้รู้แน่ว่าเขาติดงานจริงหรือเปล่าและชวนไปปาร์ตี้วันเกิดเพื่อนไทยบอกว่าวันนี้เขาต้องเป็นเพื่อนพี่ทัพไปงานศพชวนจะไปด้วยกันไหมเธอสายหน้าดิกบอกว่าไม่ชอบไปงานศพไทยสัญญาว่าเสร็จจากงานศพแล้วจะพาไปแดนให้สนุกเลยสิริโสภาพอใจและกลับไปคืนนี้ทัพเฝ้าเฟื่องระดาอยู่ที่ห้องพักผู้ป่วยเธอฝันและละเมอถึงพ่อเห็นพ่อมาหาก็โผล่เข้ากอดถามว่าพ่อไม่ได้ตายใช่ไหมพ่อต้องอยู่กับตนตลอดไปนะพ่อขอโทษพ่อคงทำแบบนั้นไม่ได้แต่ระดาไม่ต้องห่วงนะเพราะมีคนที่จะคอยคุ้มครองระดาแทนพ่อแล้วเขาเป็นคนดีพ่อฝากระดาไว้กับเขาแล้วนะลูกเฟื่องระดาบอกว่าตนไม่ต้องการใครตนอยากอยู่กับพ่อเฟื่องค่อยๆถอยออกห่างไปบอกว่าพ่อต้องไปแล้วนะระดา